สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่แฮนดี้คราฟต์นะคะคลิปนี้แม่แต่จะมาแชร์เทคนิคการถักสายกระเป๋าด้วยลายดอกพิกุลนะคะวิธีการถักสายกระเป๋าลายดอกพิกุลเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมาความยาวตามขนาดของสายกระเป๋าที่เราต้องการนะคะในคลิปนี้แม่แต่จะใช้เชือกร่มเส้นขนาด 1.8 มิลและใช้เข็มเบอร์ 4ในการถักนะคะไหมชนิดอื่นๆก็สามารถถักสายกระเป๋าด้วยลายนี้ได้เหมือนกันนะคะถักโซ่ขึ้นไปได้ขนาดความยาวของสายที่เราต้องการแล้วให้เรากลับมาถักลายพิกุลโดยแทงเข็มที่โซ่ที่2เกี่ยวไหมไปค้างไว้แล้วแทงเข็มในหลักถัดมาจนครบ5ครั้งนะคะเราจะมีไหมบนเข็มด้วยกันทั้งหมด6เส้นให้เราถักรวบทั้ง6เส้นเข้าด้วยกันค่ะแล้วถักล็อก1ครั้งนะคะก็จะได้ลายดอกพิกุล1ดอกถักดอกถัดไปโดยการแทงเข็มลงที่กลางดอกเกี่ยวไหมมาค้างไว้แทงเข็มครั้งที่2ที่กลีบดอกครั้งที่3ที่โซ่ของกลีบดอกครั้งที่4กับครั้งที่5ที่โซ่ถัดไปนะคะหลักละ1ครั้งรวบไหมทั้ง6เส้นเข้าด้วยกันค่ะตอนนี้ได้ดอกพิกุล2ดอกแล้วนะคะจากนั้นให้ถักลายดอกพิกุลซ้ำในรูปแบบเดิมถักไปจนสุดสายของกระเป๋าที่เราขึ้นโซ่ไว้นะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้ไปจนสุดแถวโซ่เลยนะคะเมื่อถักมาจนสุดแถวโซ่แล้วให้เราถักโซ่1ครั้งแล้วพลิกชิ้นงานกลับต่อไปเราจะถักควักธรรมดาโดยการถักลงไปที่กลางตำแหน่งของดอกพิกุลนะคะให้เราถักด้วยลายควักธรรมดาลงไปหลักละ2ครั้งค่ะควักธรรมดาครั้งที่1ควักธรรมดาครั้งที่2นะคะต่อไปเราก็จะข้ามลงไปถักที่กลางดอกถัดไปเลยนะคะถักควักธรรมดาลงที่กลางดอกหลักละ2ครั้งแบบนี้จนสุดแถวเลยนะคะสายกระเป๋าของเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะด้านหน้าของลายก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะให้เราถักในรูปแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยนะคะตอนนี้ก็ได้ถักมาจนสุดแถวของสายกระเป๋าแล้วนะคะเมื่อเราถักหลักสุดท้ายเสร็จแล้วให้เราลดห่วงลงที่ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตรงตำแหน่งนี้นะคะจากนั้นก็ให้ตัดไหมและนำสายกระเป๋านี้ไปใช้ได้เลยนะคะสายกระเป๋าลายดอกพิกุลที่เราได้นี้ก็สามารถรับน้ำหนักได้พอสมควรนะคะไม่ยืดหรือย้วยจนเกินไปนะคะดูแล้วก็มีความแน่นหนาดีเหมือนกันนะคะแต่ก็หวังว่าคลิปการถักสายกระเป๋าลายดอกพิกุลแบบใหม่นี้จะมีประโยชน์ต่อท่านที่ติดตามนะคะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่แต่ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ